ยิ่งปลาเข็งนะครับกองเก็บเอาออกซะเค็มขาเปรี้ยวนิดนึงได้ครับเอาไปก่อน3 ตัวเทสดูว่ามันใหม่ก่อนสุกหรือสุกหรือยังดูดีละดีละเวลากินเลยอะไรเลยกินไหมคนเดียวเลยนะเฮ้ยกินข้าวแล้วไม่เห็นว่าผมทำไมไม่ได้กินอยู่มากับคุณ โอ้ชิมดูปลามีเกลือ แล้วก็กินพิซซ่าแล้วค่ะเอาไว้รดน้ำปลาคือ
เขาไม่ปลามัน อืม เรานี่มันการเขามันเลยเราเป็นปลามัน ประมาณนั้นมั้งตกปลาปอดปลาน้ำบกปูปลา ปลาเนาะปลาร้ายมากนี่เป็นเขาต้น ไม่ได้กินข้าว ไปกินกับกล่องพิซซ่าใช่ไหมกล่องพิซซ่า พวกนี้ไม่ได้ตายใช่ไหมคะ หึ ตายมัน ไม่นี่อยู่ปลาตายปลาตายมี3 ตัวนั่นเลยขึ้นนะ คงไม่สร้างมาไว้แต่ขอการตาย โอเค ใส่กัน การที่ใส่เรียน นี่ส่วนนี้ครับยิ่งปลาเข็งนะครับเดี๋ยวลองชิมดูครับ ไปกินอาหารอิ่มนะครับ คิดว่าคุณไปกินน้ำ กินยังไงผมกินแป๊บเดียวเองอู้ตัวนี้หอนครับร้อนมาก ตัวใหญ่ร้ายเขาไปแตกก็เป็นแซลมอนได้อันนี้ก็เลยค่ะ อยู่ไม่ได้นะครับ แมลงวัน เวทเอาน้ำเปล่าให้หน่อย ประมาณ3 ขวด คนเดียวซื้อมากินกัน2 คน เรื่อง เราจะกลัวอะไรแต่ช่างรู้ที่เขาครับว่าการ วางไว้ ไม่กินหมูเลยค่ะอุ้ยนี่มีไข่เยอะๆเองเดี๋ยวออกไข่หรอกไข่คิดๆเดี๋ยว อะไรสาม ไม่ต้องไม่ต้องใต้ไม่ไข่บางสิ่งเลยนะไข่มันพูดมา เพราะว่าตอนนี้ ข้อมูลเครื่องถึงดูตรงหน้าอยู่ ไว้ เขาว่า ใส่จานกับพวกนี้ เราก็อารมณ์นะประมาณนั้นเรื่องดำน้ำกว่าจะแล้ว กลางทุ่งทุ่งปูนอะไรนะปลาปูน ที่ว่าแสบเอาความไม่หรือแสบเอาอย่างไรเหมือนกับรสชาติไม่ได้เลยเลยแต่ว่ามันค่อนข้างที่แสบเราต้องยอมรับว่าโดนๆเขาจะกินของอย่างคือแบบอีสานมันอย่างนี้เมื่อมันจะแสบเครื่องเทียรู้สึกว่า มันอาจจะบ่แสบย้อนบรรยากาศ
ตัวมันนี่กับมีความรู้สึกแบบว่าบรรยากาศจังไปสู่ป่าเลยนะป่าแล้วมันมี นี่แก้ว แก้วเลย อันนี้อะไรคะ เขาจะได้มาเก็บขยะประเทศ4-7ต้องไปทำก็นานใช่ไหม บ้านนี้กำลังจะมีคนย้ายเข้ามาเลยผมทำนานแล้ว อ๋อไปแม่ไปซื้อ อ๋อไม่ได้คือ เก้าตุกนี่ก็เก้าตุก คือมันตกแต่งหลังนี้ จะซื้อเนาะก็ต้องเอาก่อนที่เราจะซื้อบ้านเราก็ต้องตกแต่งมีคนมาซื้อเราก็ต้องดูถึงสภาพมัน ป่ากินเขาไม่ไงหลายเลยบอกไปเราต้องกระจับกินเขาไม่ไงเขายินแล้วก็บอกเค็มไหมป้านี่กินเป็นตะอ้วนกินกันแล้วแซ่บ พอแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมบีบเบิ้งหนังทองกับหนังหน้าผากแกนฟอกันเลยแต่ว่าแสบทุกอย่างวะที่กับเขาหน่อยๆย่างแต่แสบปิดไว้ เขาติมมึงเต็มป้าเพิ่งกินดูตอนค่อยว่างกินแค่ข้าวที่เรียนติดกันเผ็ด พอแล้ว